สวัสดีครับผมโตโร่โคมัสึกับโคมัสึกันดั้มชาแนลสำหรับซีรีส์กันพาบ้านๆในวันนี้เราจะพูดถึงกันพาของทางด้านกองทัพซีออนกันบ้างครับโมบิลสูตรที่รู้จักกันดีและมีชื่อเสียงก็ได้แก่ตัวนี้ครับซากุนั่นเองซากุเนี่ยถามว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมเองเนี่ยยังไม่ได้ดูกันดั้มเพิ่งมาดูกันดั้มเมื่อตอนหันมาต่อกันพลานี่แหละครับแต่ว่าเคยได้ยินซากุมานานแล้วตั้งแต่น่าจะเป็นช่องคุณแดงเอามาฉายตอนนั้นเพื่อนๆก็เอามาพูดกันได้ยิน2ตัวก็คือแม่กันดั้มก็แซกฟังดูโบราณมากเนาะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาแปลยังไงแต่ทุกวันเนี้ยก็เรามาเรียกกันในตัวของซากุสำหรับผมจะมารีวิวมีซากุ3ตัวก็คือตัวที่1เป็น MG MS05B เป็นซากุวันอีกตัวนึงก็คือเป็น MG เหมือนกันเป็น MS06S ซากุ2เป็นเวอร์ชันของ Black Star นะครับเป็น Black Tri-Star ก็สำหรับตัวของ Black Tri-Star นี่จะเห็นในตัวของ Origin แล้วก็อีกตัวนึงเป็น HG เป็น06เหมือนกัน 06R ซากุ2ซึ่งผมดูแล้วว่ากล่องของตัวของซากุ2ตัวนี้ที่เป็นHigh Mobility Type น่าสนใจมากผมเลยลองเอาเป็นตัวของ High Grade มาลองดูว่ามันจะแตกต่างปลีกย่อยยังไงแต่ก่อนอื่นที่เราจะรีวิวซากุทั้ง3ตัวเนี่ยเราต้องมารู้จักกับที่มาของซากุก่อนว่าทางกองทัพซีออนเนี่ยได้มีการพัฒนาโมบิลสูตรตัวไหนบ้างก่อนที่จะเป็นซากุ1และซากุ2เรามาดูเลยครับเรามาดูกันนะครับว่าโมบิลสูตรรุ่นแรกของทางด้านกองทัพซีออนเริ่มจากตัวไหนบ้างตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ครับ MW01 Mobile Worker Mobile Worker เป็นหุ่นที่ใช้ในงานไซต์ก่อสร้างของซีออนทั่วไปนั่นแหละแต่ตอนนี้ทางโปรเจกต์ของนายพลโดโซซาบิต้องการที่จะทำหุ่นออกมาต่อสู้มากขึ้นก็เลยทดสอบโดยใช้ Mobile Worker เอามานำมาจับวัตถุสิ่งของต่างๆเอามาฟาดฟันต่างๆทำให้เขาเรียกว่าประสิทธิภาพของ Mobile Worker และจุดประสงค์เปลี่ยนไปจากการก่อสร้างเอามาใช้ในงานของการต่อสู้มากขึ้นตัวที่2ก็คือตัวของ YMS03 ตัวนี้เป็นโมบิลสูตรที่ค่อนข้างจะมีรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกับโมบิลสูตรปัจจุบันหน่อยเพราะมีขามีแขนมีลักษณะของลำตัวที่เหมือนกับหุ่นยนต์ทั่วไปช่วงนี้ทางโปรเจกต์ของนายโปรดิวเซอร์ได้รัมบอเราเข้ามาเป็นเทสไพลอตดังนั้นโครงการของการทำโมบิลสูตรนี้ก็ค่อนข้างจะรุดหน้าไปก็เลยมาเป็นตัวของ04 MS04 โมบิลสูตร04 โวลูตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะประสิทธิภาพที่เขาออกจะมาดีก็แต่รู้สึกว่าใช้เรื่องของทรัพยากรแล้วก็เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายมันจะสูงดังนั้นจึงไม่ได้ผลิตออกมาเป็นแมสก่อเอาเฉพาะออกมาเฉพาะให้ไพลอตที่เป็นไพลอตเด่นๆเข้ามาใช้ก็ที่กลับมาเนี่ยก็จะเจอได้ใน MSC โมบิลสูตรกันดั้มภาคสงคราม1 ปีไม่ใช่สิเป็นภาพ Origin ก่อนตั้งแต่ MW01 มา03 MS04 เป็น Origin ส่วนตัวของโมบิลสูตรกันดั้มสงคราม1 ปีก็จะมาเป็นชุดแรกก็คือMS05 เป็นซากุ1ซากุ1ก็พัฒนามาจากตัวของ MS04 เพื่อต้องการกองทัพที่มีโมบิลสูตรที่เป็นแมสดังนั้นซากุ1จึงเกิดขึ้นสำหรับตัวซากุ1นี่ก็ได้พัฒนาต่อในช่วงปลายของสงคราม1 ปีก็เป็นซากุ2 MS06 ซึ่ง MS06 เนี่ย
จะเป็นจุดเริ่มต้นของซากุอีกหลายๆซีรีส์ด้วยกันที่มาพัฒนาในภาคต่อๆไปและภาคอื่นๆตัวซากุ2นี่เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วว่า MS06 เนี่ยมันแตกแขนงออกมาเป็นตัวไหนบ้างก็เริ่มจากตัวนี้เลยครับลาย MS064 และ MS06F ก็จะแตกแขนงไปในเรื่องของเขาเรียกว่าประโยชน์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวของ MS06J 06K 06M 06O อาจจะเป็นเรื่องของใช้ในภาคพื้นดินก็ดีหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นที่เดินภาคพื้นดินนั่นแหละแต่ว่าอาจจะต่อสู้อากาศยานด้วยก็ได้จาก MS06S นี่คือเป็น MS06R ก็จะเป็น R1 R2 แล้ว 14S พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหมือน High Mobility ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันว่ามีแบบไหนบ้างตัวสุดท้ายลายสุดท้ายก็คือ MS06V 06E 06Z ลักษณะก็รูปร่างก็จะเปลี่ยนไปก็จะมีเป็นรูปแท้งบ้างเป็นอะไรบ้างแต่วันนี้ที่เราจะมาดูกันก็คือมี 3 ตัวของซากุก็คือซากุ MS05 MS06S และ MS06R เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละอย่างมีความแตกต่างหรือมีลักษณะที่ความสวยงามในตัวของการไฟล์ยังไงบ้างครับมาดูกันครับตัวซากุตัวที่ 1ที่เราจะมารีวิวก็คือตัวนี้ครับเป็น MS05 ซากุวันแน่นอนครับสีฟ้านี่เป็นสีประจำของรัมเบอราวในช่วงที่มาทดสอบเป็นเทสไพลอตให้กับนายพลโดเซอร์นั้นมันมีประวัติมาค่อนข้างจะยาวนานเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูในภาคออริจินเนี่ยก็จะรู้ว่าทางด้านรัมเบอราวและคุณพ่อของรัมเบอราวเนี่ยได้ถือหางกับซุนไดคุนอยู่แต่ทำไมถึงได้เปลี่ยนฝั่งมาช่วยโปรเจกต์การทำมือสุดของทางตระกูลซาบี้อันนี้เป็นเรื่องของกลยุทธ์ที่แยบยลในการเชิญชวนระหว่างนายพลโดโซกับรัมเบอราวใครต้องการจะดูถึงรายละเอียดในส่วนของนี้ให้ไปหา MSG Origin ดูนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของกันพาตัวนี้บ้างดีกว่านี่ดูสวยงามทีเดียวเริ่มจากตัวกล่องเลยกล่องนี่ครับเป็น MG ตัวของ MS05 Bravo B ซากุวันข้างหน้านี่ข้างหลังเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าคู่มือตัวของคู่มือเป็นยังไงบ้างนี่ภายในก็จะมีส่วนของตัวนี้ด้วยแล้วคู่มือก็จะอยู่ข้างล่างกับข้างในสินี่เป็นคู่มือข้างหน้าด้านหลังมาดูกันคร่าวๆว่าคู่มือมีบอกอะไรบ้างมาดูครับครับนี่ก็คือคู่มือของ MS05B ซากุวันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนี่จะเห็นว่าข้างในก็จะบอกส่วนที่เป็น part list ก็จะมีบางอันบางพาร์ทที่ไม่ได้ใช้ก็น่าจะเป็นส่วนของเป็นตัวของเวอร์ชันอื่นฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของพาร์ทเนมก็จะบอกเลยว่าพาร์ทไหนมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างส่วนของวิปปอนก็จะมี4อันที่ให้มาคือเป็นขวานบาซูก้าและปืน2ชุดก็เป็นตัวแมชชีนกัน2อันตัวนี้เป็น120 มม. ดีคอลในตัว MG ซากุวันนี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็จะไม่ค่อยละเอียดมากนักเดี๋ยวเราจะมาดูดีคอลว่าติดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนี่เป็นหน้าหลังก็เป็นสีสวยงามเลยครับ
สำหรับคู่มือก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปมาถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรีวิวสาคูวันตัวนี้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างจริงๆที่ผมซื้อตัวนี้เพราะว่ามันเป็น MG ที่ค่อนข้างจะราคาถูกราคา MG ตัวนี้ก็เท่ากับ HG เลยแหละเลยลองซื้อมาว่าราคาขนาดนี้มันเป็นยังไงบ้างได้อะไรบ้างหลังจากที่ผมต่อ MG ตัวStrike มาแล้วเนี่ยแล้วมาต่อตัว MG ตัวซากุวันเนี่ยมีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าในความพอไปดูมาเนี่ยความที่มันแบบทื่อๆของเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันให้อารมณ์ที่เหมือนกับหุ่นยนต์ทหารดีเนาะมีความแข็งแรงมีความบึกบึนแล้วก็ตรงนี้ผมว่าจริงมันก็อาจจะเป็นเสน่ห์ของซากุก็ได้ตัวของบาลานซ์ในซากุตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าซากุทุกตัวทุกเวอร์ชันเนี่ยฝ่าเท้าค่อนข้างจะใหญ่ไม่ล้มเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนชิ้นส่วนพาร์ทต่างๆของซากุตัวนี้กันว่ามันมีรายละเอียดแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรบ้างครับตัวนี้ก็จะพบว่าส่วนของหัวนี่เปิดได้เราจะมีส่วนของตามันขยับได้มันจะมีตัวข้างหลังอยู่เราสามารถขยับมันได้นี่มันสามารถขยับได้ส่วนแขนตัวนี้จะเห็นว่าเป็นลักษณะจุกยางธรรมดาเลยแล้วก็เอาส่วนที่เป็นข้อต่อเหมือนกับเดือยของข้อศอกเนี่ยยัดเข้าไปใส่เข้าไปดังนั้นมันก็จะขยับได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดจะขยับให้สุดเนี่ยแนะนำว่าจะต้องดึงออกมานิดนึงเพื่อเปิดช่องว่างหน่อยไม่งั้นไม่สุดถ้าเกิดเราเกิดไปฝืนมันเนี่ยก้านตรงเนี้ยโอกาสจะหักก้านเดือยตรงเนี้ยครับโอกาสจะหักค่อนข้างจะสูงกลางได้มานี้ว่าจะติดในส่วนของที่ครอบไหล่แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวของไหล่ตรงเนี้ยติดอยู่ส่วนลำตัวขยับไม่ได้เลยหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้เลยโค้งหักไม่ได้เลยแทบจะเป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยมีส่วนครอบชิ้นเดียวกันหมดเลยมีส่วนของกระโปรงที่ขยับได้ก็ค่อนข้างจะน้อยมากซึ่งการขยับมันน้อยเนี่ยเมื่อเราพับขาแน่นอนนะครับมันจะต้องติดนี่ครับมันได้แค่นี้ขาที่พับขึ้นก็จะได้ประมาณนี้ลักษณะก็จะเป็นถ้าเขาเรียกว่าย่อตัวก็จะย่อตัวได้ประมาณนี้หรือน้อยกว่านิดหน่อยส่วนปลายเท้าก็จะมีที่เป็นข้อข้างบนเนี่ยครับมันได้แค่นี้เองปึ๊บงอลงมาได้หน่อยแต่พองอขึ้นฟับติดตรงนี้ละก็ได้เท่านี้แหละดังนั้นส่วนที่ขยับนี่มันค่อนข้างจะน้อยมากก็อาจจะเป็นลักษณะของตัวซากุนี่แหละผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันอื่นหรือเวอร์ชันซีรีส์อื่นเนี่ยจะคล้ายกันหรือเปล่าเดี๋ยวมีอีก2ตัวเราจะมาลองแกะกันดูว่าเป็นยังไงสำหรับส่วนสีที่เป็นสีดำสีเทารู้สึกว่าจะมีเปลี่ยนได้เดี๋ยวเราไปดูที่แผงกันเห็นว่าอย่างเช่นตัวของเข่าไหมสิเข่านี่เข่าส่วนที่เป็นสีดำก็สามารถเปลี่ยนเป็นเซตสีน้ำเงินทั้งเซต2ข้างได้ตัวนี้สติกเกอร์มาดูกันดีคอลที่ใช้ก็จะมีเป็นดีคอลใสนะครับ
จะมีไม่เยอะเขียนรัมเบลก็จะมีส่วนที่ไปแต่งนิดหน่อยดาวเนาะเพียบได้เป็นตาสีอ่อนนะครับแล้วนอกจากนี้อาวุธที่มีก็จะมี4ชิ้นด้วยกันซึ่งส่วนใหญ่ผมจะใช้ชอบเป็นขวานกับตัวของบาซูก้ามากกว่าจุดแรกเลยที่ผมต่อมาแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้งงเหมือนกันก็คือนี่นิ้วเห็นไหมครับมันเป็นสีดำในส่วนของนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยตอนแรกผมก็เข้าใจว่าเขามีเซตสีดำเซตหนึ่งแล้วเซตสีน้ำเงินเซตหนึ่งแต่พอพยายามหาในแผงแล้วปรากฏว่ามันมีเท่านี้ครับมันก็แปลกดีเหมือนกันเนาะส่วนของดีคอร์ที่ติดในตัวหัวไหล่เนี่ยมันค่อนข้างจะยากมากเนื่องจากดีคอร์มันไม่ได้เป็นดีคอร์ที่แบบนิ่มๆครับมันเป็นดีคอร์แข็งดังนั้นน่ะถ้าเราไปติดบนส่วนที่เป็นส่วนโค้งหัวไหล่ต่างๆเนี่ยมันยังไงก็ไม่เรียบใช่ไหมยังไงก็ไม่เรียบมันก็มีรอยย่นเหมือนกับว่าเราเอากระดาษแผ่นสี่เหลี่ยมไปแปะลงบนผิวของลูกบอลผมไม่แน่ใจว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้ซอฟต์เตอร์ช่วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่เคยลองนะว่าซอฟต์เตอร์มันจะทำให้ส่วนพวกนี้ทำให้ดีคอร์มันนิ่มแล้วก็แปะติดรอบหรือเปล่ากลไกเลื่อนเป็นคานเลื่อนเนี่ยค่อนข้างจะยากมากในการที่จะเราเลื่อนขยับตาซ้ายขวาบางทีก็ต้องเลือกเลยครับว่าเราจะแอคชั่นตาซ้ายตาขวาหรือตรงกลางไม่งั้นเนี่ยขยับไปขยับมาเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากพลาสติกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าพลาสติกเหมือนมันจะบางมากครับเวลาต่อแขนเนี่ยแล้วเราขยับงอเนี่ยบางมุมเนี่ยตัวของจุกยางตรงเนี้ยมันไปงัดเอาแขนที่เป็นตัวของเดือยเนี่ยครับลักษณะเนี้ยถ้าไม่ระวังหักเลยแล้วก็อันนี้ไว้ถึงจุดเสียหมายถึงจุดเสียของผมเองไม่ใช่ของตัวกันพาก็คือนี่ปิงปองคืออะไรมาสิเห็นไหมเนาะมันเป็นขาวๆจุดๆขาวๆเล็กๆจุดๆขาวๆมันคืออะไรเนี่ยมันมีเต็มเลยจะบอกว่ามันเป็นผลที่เกิดจากการพ่นเคลียร์ของผมเองแหละตอนนั้นผมซื้อมา1 กระป๋องแล้วผมใช้พ่นหลายตัวแล้วก็มันใกล้จะหมดละผมเสียดายพูดง่ายๆคือเสียดายตัวของเคลียร์ที่เหลืออยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะพ่นให้หมดเลยแล้วกันปรากฏว่าไอ้ฟืดสุดท้ายนะครับฟืดสุดท้ายก่อนที่ที่สเปรย์มันจะหมดมันดังฟึดมันไม่ได้ออกเป็นละอองแต่มันละออกมาเป็นแบบหยดน้ำเลยแหละแล้วมาติดในส่วนของขาทั้ง2 ข้างซึ่งมันเกิดจากการไม่ระวังของผมเองนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอคชั่นกับอาวุธในสกูตัวนี้เลยครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิว Saku One ตัวนี้ในเวอร์ชันของ Labrador Custom แต่เรายังเหลือ2ตัวคือเป็นตัวของ MS06S และก็ MS06R แต่วันนี้คิดว่าไม่น่าจะทันแล้วแหละอีก2ตัวเอางี้กันขออนุญาตตัดเป็นทั้งหมด Saku 3ตัวก็เป็น3คลิปแล้วกันแล้วยังไงซะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันจะเป็นรีวิวของ MS06S ตัวที่เป็น Black TriStar Custom เรามาดูกันว่าตัวนี้จะมีความสวยงามยังไงแล้วก็เราจะนำเสนอในรูปแบบไหนงั้นก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะครับฝากถึงผมได้สวัสดีครับตัวโรคมสึครับ